เราจะเรียกว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะใช่แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะเรียกอย่างนั้นได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าหลังจากฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้แล้วประเทศไทยเรายังมีโอกาสเกิดพายุต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะเพราะว่ามีปัจจัยเอื้ออำนวยแต่ก็ชี้ชัดไม่ได้ว่าจะเกิดพายุเมื่อไหร่เกิดกี่ลูกนะคะคุณจินตนาเกื้อหนุนมีรายงานค่ะสภาวะฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เกือบทุกภาคของประเทศไทยในขณะนี้เกิดจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนซึ่งจะยังคงทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีฝนต่อเนื่องไปอีกหลายวันโอกาสความเสี่ยงจริงๆแล้วทางภาคเหนือน่าเป็นห่วงมากกว่าเนื่องจากว่าในลักษณะของพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือมีลักษณะของเขาหุบเขาและก็ที่ลาดเชิงเขานี่ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาฝนตกลงมาซึ่งตอนปลายฝนเนี่ยลักษณะของค่าความชื้นในดินเนี่ยสูงมากคือหมายความว่าดินมันไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้มากกว่าปัจจุบันนี้หลังจากอิทธิพลความกดอากาศสูงลูกนี้ผ่านพ้นไปแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุอย่างต่อเนื่องถึงเดือนพฤศจิกายนเนื่องจากน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกยังมีอุณหภูมิสูงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ให้เกิดการก่อตัวของพายุได้ทุกเมื่อโดยจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงเดือนพฤศจิกายนอุณหภูมิที่ผิวหน้าน้ำทะเลนี่ยังสูงอยู่เพราะนั้นตัวนี้จึงเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นต้นทุนในการพัฒนาตัวของพายุจึงมีความเป็นไปได้ที่พายุจะมีการพัฒนาตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงจากนี้ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็แนวทางการเดินทิศทางของการเคลื่อนตัวเข้ามาทางด้านจากตะวันออกเข้าสู่ตะวันตกเนี่ยยิ่งปลายตุลายิ่งเข้าสู่พฤศจิกาเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่พายุจะเข้ามาสู่บ้านเรามากขึ้นก็จะผ่านทางภาคตะวันออกภาคกลางถ้าเป็นพฤศจิกาเนี่ยก็จะเป็นทางภาคใต้อันนี้เป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นในแต่ละปีอยู่แล้วนะครับล่าสุดในมหาสมุทรแปซิฟิกได้เกิดพายุไต้ฝุ่นกองเรยซึ่งมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไต้หวันประเทศจีนคาดว่าพายุลูกนี้ไม่กระทบไทยต้องพาฟิลิปปินส์เข้ามาก่อนแล้วก็ไปหาเรานอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พบสัญญาณมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังจะแผ่อิทธิพลปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองหนักช่วงกลางเดือนนี้ที่เรียกว่าฝนสั่งฟ้าก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงเข้าสู่ฤดูหนาวโดยคาดการณ์ว่าปีนี้อุณหภูมิจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาโดยช่วงต้นฤดูในพื้นที่ราบอุณหภูมิเฉลี่ย 20 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภูเขาและยอดดอยประมาณ 11-12 องศาเซลเซียสและในช่วงหนาวสุดของปีประมาณกลางเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนมกราคมอุณหภูมิจะลดลงเป็นเลขตัวเดียวและเกิดน้ำค้างแข็งได้บ่อยครั้งจินตนาเกื้อหนุนสำนักข่าวไทย